วัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสตรีมเกมฟุตบอลนะครับเรามากับเกมที่ว่าแบบมันสนุกอะฮะอันนี้คือตัวทีมของผมนะครับวันนี้เราจะไปเล่นกัน1 ตาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองคุยเรื่องว่าแบบการแข่งขันนี่มันเป็นยังไงโอเคครับไปลุยกันเลยวันนี้ผมจะมาในทีมฟุตบอล FC ครับแต่ไม่ใช่ทีมฟุตบอลจริงๆนะโอเคเกมมาแล้วโอ้โหไม่ฟิตเยอะแยะแต่แป๊ะหลายเลยเอาถ้างั้นเอานี่ไปเราจะต้องใส่เสื้อนี้ครับอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับมาลุยกันเลยครับกับการแข่งขันฟุตบอลอาจจะมีเงียบนะครับอาจจะไม่ได้พูดเยอะนี่เราใช้เป็นแบบคนทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. โอ้ยฟาวโอ้ยเข้าจังหวะนี้ไม่ฟาวก็บ้าแล้วโอ้โหทำไมจานไม่แจกใบอ่ะเห็นชัดๆว่าเข้าเต็มเรียนต่อครับยศจะบอยกูวันนี้เรามากับสายม่วงนะส่วนใหญ่มีสไลด์ไปเลยบอย Every game into a showbiz occasion. So I wonder, Jim, what is in today's show? Well, plenty. The whistle has gone for a reckless challenge there. จานเนี่ยโอ้โหแจกใบเหลือง That's going to be a booking. โอ้โหแจกใบเหลืองไปแล้วครับ1 ใบดูจังหวะนี้โอ้โหคือเข้าเต็มลงไปนอนกับเหล้าม่วงอุ้ยเมื่อกี้พี่จะทำอะไรนั่งไงว่านะครับโดนไปแล้วครับ1-0 There was no getting to that. No getting to it at all. Expertly done. He weighed up the landscape, Peter. ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะบอกตรงนี้ไว้เลยว่าผมเล่นไม่เก่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนโปรอันนี้เอาคนนี้ถ้าจริงๆเล่นไม่ค่อยเก่งเวลาเล่นกับเพื่อนก็แพ้บ่อยValladolid gain their reward with an early goal. กรุณาลดเสียงด้วยนะอาจจะมีเสียงแบบเอ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมดวงไม่มาเลย Threads one in. เคลียร์เลย Get that clear. เมื่อกี้นี้หมูติดเสาบอกเลยเปิดเลยเปิดไกลๆมุนยศโอ้โหเปิดอะไร Ferran Torres. เดี๋ยวไรจักรยานก้าสิ Raul Moro. And that's the end of that. It all started well enough. Now it's De Bruyne. จะบอยสวยจะบอยอะโอ้โหตัวแหวกนะ Back on โอ้ level โห terms. กลับมาเสมอกัน1-1โอ้โห And that is fabulous. A true beauty of โอ้ a โห goal. มันเกินไป The นะ ball flight may be unpredictable, but the เมื่อกี้ฟุกนะพนันน่ะ technique, it screamed goal all the ดู way. มันฟุกไม่เคยยิงอันนี้ได้เลยบอกเลยผมฟุก Certainly made things interesting.
Well, I think this is a case of anything you can do, we can do too. I mean, they're matching each other like for like here. เอ้ยเดอะบอยหมุนเฉยเดอะบอยหมุนสงสัยเล่นม้าหมุนบ่อยก็เลยห Oh, มุน he's เป็น enjoyed ม้าหมุน that. He evidently loves the contest. เดี๋ยววันนี้เล่นสักกี่แมตช์ดีสัก2 แมตช์แล้วกัน Botafogo have run the changes already. They could, of course, make further alterations at half time. Moved on เวลามัน forwards. เร็วมากเลยเฮ้ยดูกูเอาดูกูหลอกเฉย Raul Moro. ชีวิต And they're not going to make any further progress now. เวลาโทเรสเดบรอยอะ Doku. ดูกูสัตว์โค้งโอ้โห2-1คู่อีกแล้วสายม่วงบ่อย It was coming. They have their reward. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. เกินไปดูกูอาจจะอ่านผิดไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับถ้าผมอ่านชื่อใครผิดไปก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามันออกเสียงยังไงขี้เกียจดูภาพช้าเราไม่ได้กดบุกนะทำบุกYeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back of it. โอ้โหนั่นไงครับผมว่าแล้วนั่นไงโดนเสมอแล้ว Well, that's so refreshing. They win a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. ตัว And that is เลี้ยงมาแล้ว just เตะ too ดู hot ที่ to ตัวขา handle. ล้นเลย That is just top finish. He was always in control and couldn't have placed it any better. เวลาโทเรส Square and not for the first time. เอาดูชนอาจารย์ชนดูว่าชนจังหวะนี้นี่ผมเขาฟาวล์เนี่ยก็เปิดขึ้นไม่รู้ว่ามีตัวอยู่ตรงนี้เชียร์เลยปวดหัวก็เลยเชียร์เลย So what can they make of this? Now it's ดู Doku. กูซัดไปนิ้วไปเลย 45 minutes โอ้ตอนนี้จบครึ่งแรกไปเสมอกัน 2-2 นะเรามาดูทางฝั่งทีมของเราว่าเป็นยังไงโดนไม่เหลืองไป1 คนไม่เนี่ยมาผม No, well, the pickings certainly have เนี่ย been มาผม rich in เดี๋ยว this ไปดู first ทีม half. อื่นเลย Terrific half. 4 goals ไม่ split น่ายิง evenly. ได้นะแต่ Beautifully set ละ up คน for the second period to ก็ follow. เราก็ไม่ต่างจากเขาไปลุยกันต่ออย่ามาวิ่งขึ้นไปไหนล่ะเฮ้ยอย่ามาอย่า Botafogo playing well with lots of opportunities and plenty positives to take ส from ลัน the first เลย half. สลันวิ่งไปไหน Despite เฮ้ย this เอา scoreline, เฮ้ยสลัน converting chances would make a Salan worldวิ่งไปไหน of ล่ะ difference for them. De Ligt cuts out the pass. ชีวิตมันท้อมัน Neymar. เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เวลามันร้องเพลงตอนนี้เรากำลังเล่น That tackle was certainly sturdy. ชนขนาดนั้นจานไม่เป่า Raul Moro. โมโรก็ไม่สน And here's ก็แย่งหมด Neymar. ไม่สนลูกใครเราเล่น And smartly reclaimed. เอ้าส่งอะไรนี้ Now it's Neymar. เดบรอยเปิดสวยๆแล้ว That's just playing it safe. Simple. ตั้งโล่งๆไอ้โมงอะไรตรงนู้นรู้ว่ามันติดเสาแล้วมันก็ยังจะไปโมงเมื่อกี้คนนี้ขอยศบอกขอ Footing. ใช่เปล่า Quick to recover this. And the whistle's gone. Presumably Lắm for á. offside. โอ้แม่ก็ล้ำทั้ง2 ตัวเนี่ยโอ้จานทำไมมาดูตรงนี้ล่ะทำไมไม่ไปดูตอนที่เขาเข้ามาบอลล่ะฮะจาน
ยืนมาบนรับรองเปิดไม่เป็นเปิดไปไม่เป็นตอนนี้60 นาที63แล้วนี่เขาก็ไม่เหมือนเขาก็มีโอกาสเขียนนะครับแต่ผมนี่มีเสามันเขียนอะแต่เขาอะไม่เขียนผมอะคือมันนิดเดียวเองแหละแต่หมุนไม่ได้สงสัยผมต้องไปอัพสกิลให้เป็นแบบพาดูคูไปกินชูรสและรับรองนี่แบบดีแน่นอนชูรสใส่มะนาวเอ้ยดำนะเฮ้ยอย่าดำนั่นไงว่าแล้วที่เดิมกันเลยที่เดิมที่เราเคยเจอกันแต่เวลาเอาจริงแล้วเกมนี้สงสัยแบบมันแน่นอนครับทุกคนใครที่ได้ดูนี้รับรองลุ้นแบบลุ้นตายอ่ะเนี่ยมาส่งอะไรเนี่ยฮะเนี่ยมาโอ้โหไม่มองบอลอยากแบบนึงนะครับบักแป๊บนึงมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ Well, now it's a race for the ball. เขาจะซัดเต็มข้อแต่ผมมาสไลด์เขาคิดดู There's a real appetite from them to finally put this game to bed. โอ้โห Will they? The great gallop down the right-hand โอ้ side. โหสับขาหลอกอย่างตึงปล่อยส่งให้ดูกูมองอะไร Well, there's plenty to like about this approach. Get your head down. แนะนำให้ทุกคนนะครับก่อนดูคลิปนะครับกรุณาลดเสียงโทรศัพท์ลงนะครับเสียงดังจนแบบดังไปหน้าปากซอยจนเซเว่นเขาต้องเดินมาว่าโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบโอ้โห9 นาที90 นาทีบวก 2แล้วฉันจะแพ้เธอเหรอนี่แม่ได้แล้วอันนี้ต้องถ่ายลงคลิปนะพี่จะไม่ยอมผมจะไม่ยอม Loose ball now. There's a chase on to retrieve it. โอ้เกมนี้แพ้นะครับบอกแล้วครับผมเล่นไม่เก่งก็แค่ยิงเด็กคือถ้าจังหวะดูกูยิงเข้านี่ครับต้องซื้ออาหารป่านะไม่มีครับ โอเคครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเป็นยังไงคือจากที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยดูกูเล่นไม่ดีเลยทุ่มครึ่งโอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องเอาดูกูไปฝึกโหม่งนะครับเพราะว่ามันโหม่งไม่เข้าเลยโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า